สวัสดีครับครับผมมือนี้กับมาให้กับเขาเลี้ยงง่ายๆครับผลกระตกมือนี่นะครับดีเฮ็ดอ้อมหมูครับมือนี่อ้อมหมูครับนี่พริกแกงเขาตำไว้แล้วครับมีพริกครับข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็ไปขูดนะครับเด้อตำมือนี่ก็เฮ็ดสูตรเจ้าของแบบไม่ได้จำพอได้มา นี่ครับหมูครับห้องหั่นชิ้นนะครับส่วนประกอบแบบนี้นี่ครับอันนี้ข้าวขั่วนะครับหรือข้างบนอื่นเข้าไปเบิ่งที่หลังตอนห้องปรุงอันนี้ก็พักครับนี่แบบชีลาวแล้วก็นะครับต้นหอมเนาะเอาผักเราใส่แค่นี้เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนวิธีการเฮ็ดนะครับเนาะแล้วขอเลี้ยงยังไงมื้อนี้นี่ครับวันนี้เขาก็มาตั้งหม้อนะครับเนี่ยตั้งหม้อไว้ใหม่อันนี้เดือดนะครับเราจะใส่น้ำมันไอ้สูตรผมเองนะครับเนี่ยจะพูดให้ในโอ้โหลองเบิ่งนะครับผมใส่น้ำมันเล็กหน่อยปั๊บนะครับได้ไปปรุงให้เบิ่งเอาสดกันเลยกับปีกเขาต่ำเลยครับเขาใส่ไว้เลยครับจะเบิ่งเอาสดเลยเคี่ยวจังหวะครับเคี่ยวผักเนี่ยพริกบวกเป็นน้ำเหลืองหน่อยครับใส่หมูไปเลยครับผมผัดให้หมูสุกด้วยครับเนี่ยผมจะตัวพี่น้องเลยผมให้เรื่องนี้จริงไหมเนี่ยไม่กินเองครับใส่กับใส่นะครับเนาะอันนี้ก็คือไอ้ของผมแบบว่าสนั่นกันเลยเบิ้งครับเดี๋ยวเขากินได้ไหมนะครับเนาะอย่างมันในหมูสุกเขามีสีเติมน้ำได้ครับแบบกินได้ไหมต้องผัดล้วนจังหน่อยหมูสุกจังหน่อยครับมันจะหอมคนทำกระต้มน้ำจะใส่พวกเครื่องแกงนี่นะจะสูตรผมมันที่เขาเรียนครับจะเป็นมั่วๆนะครับใส่น้ำนะครับเด้อนะครับน้ำจะเขาพริกเท่าต่ำเมื่อกี้ครับครับเข้ากันว่ามันเดือดเนาะครับครับเขาก็รอให้มันเดือดเขาก็เดี๋ยวจะมาเบิ่งเราปิดฝาไว้ก่อนครับแล้วมาเบิ่งตอนปรุงนะครับเนาะครับทีมมันจะพาเขามาเบิ่งนะครับมันเริ่มจะเดือดแล้วเขาก็เริ่มว่าปรุงแล้วครับปรุงกลางๆนะครับใส่ไปครับเครื่องปรุงลองปรุงรสนะครับ2 ชนิด
มีหัวใดก็ได้เลยครับได้จะมาซีโมงก่อนหอมพี่น้องผมอยู่ปลาหน่อยนะครับปลาด้วยกระเดียดหน่อยเหลือจังหน่อยก็เลยกินหอมอาหารอีสานทั้งหมดตัดไปเลยตัวก็ซีมันนะครับกินใส่ผักโจกครับง่ายๆมาเลยรสชาติแต่ลูกกันแล้วก็ใส่ผักเลยครับใส่แต่คนไม่พี่น้องครับคนผักอะไรเนี่ยต้องกินแบบเนาะอะไรเนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะข้าวคั่วครับพี่น้องไปเลยครับคนครับหอมครับโอ้หอมครับพี่น้องมองให้กินมั้งนะครับเด้อสูตรนี้แล้วเสือจุฬาเมื่อทั้งหมดมันจะไม่ค่อยเสียบอะไรดอกจุฬารีบขายเนาะนะครับผมเลยขอฝากคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับเด้อนะครับเป็นขอย่างมือเข้าก่อนนี่แหละป้อมมือครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณมากครับ